ทันใดนั้นดวงตาคู่หนึ่งสีเหลืองอำพันวาบวับสะท้อนแสงจันทร์อยู่หลังกรกรรมห่างออกไปไม่กี่วาเฮ้ยนั่นเสือไฟนี่วะอะไรมันจะโชคดีปานนี้วะห่างก็ไม่ต้องเหนื่อยสร้างแถมเหยื่อตัวเคืองที่ตามหาก็ดันโผล่มาให้เห็นง่ายๆแบบนี้ภารกิจก็คอมพลีทสิวะ ดวงข้านี่มันข่มป่าจริงๆพลานห้าวพึมพำด้วยใจระทึกร่างของเสือไฟค่อยๆก้าวพ้นพุ่มไม้ออกมาอย่างเชื่องช้ามันสง่างามแต่น่าเกรงขามจนขนลุกสู้พลานห้าวไม่รอช้าเขากลั้นหายใจก่อนจะใช้นิ้วลากไปในไกปืนตามสัญชาตญาณของนักล่าที่ฝึกมาทั้งชีวิตเสียงปืนกำปนาตสะท้อนกล้องไปทั้งหุบเขานกป่าบินว่อนแตกตื่นกระสุนลูกโดดพุ่งทะลวงเข้ากลางร่างนั้นอย่างแม่นยำร่างของสัตว์หลายกระเด็นไปตามแรงปะทะพลานห้าวสยะยิ้มด้วยความสะใจรีบกระโดดลงจากห้างเพื่อไปเชยชมผลงานและเตรียมถลกหนังเสือไฟราคาแพงนั้นณกระท่อมไม้หลังเก่าท้ายหมู่บ้านแสงไฟสลัวจากกองฟืนวูบวาบตามแรงลมปาที่พัดกันโชกมาเป็นพักๆเสียงแมลงกลางคืนกรีดร้องระงมเหมือนจะเตือนถึงลางร้ายพลานห้าวชายหนุ่มร่างกายกำยำผิวเข้มครุขระด้วยรอยอักขระอาคมนั่งขัดปืนลูกซองอย่างใจเย็นแววตาเต็มไปด้วยความละโมบจากเงินปึกใหญ่ที่วางอยู่บนแคร่ลูกแม่ป่าที่ลูกจะไปน่ะมันเป็นป่าอาถรรพ์เป็นวัดร้างเก่าชาวบ้านเขาถือเป็นที่เขตธรณีสงฆ์และเขตอภัยทานมาแต่ช้านานลูกอย่าเข้าไปเลยนะแม่ขอร้องใครที่คิดจะไปล่าสัตว์ในนั้นไม่เคยได้กลับออกมาสภาพเดิมสักคนโธ่แม่แล้วก็อย่าเชื่ออะไรงมงายนักสิถ้าข้าไม่เข้าทำเสือแล้วจะได้ลูกเสือเหรองานนี้ค่าจ้างมันสูงถึงขนาดที่จะทำให้เราสบายไปทั้งชาติเลยนะแม่อีกอย่างข้ามีของดีที่พ่อทิ้งเอาไว้ให้ก่อนตายตะกรุดโทนกับเขี้ยวหมูตันนี่ไงไม่ว่าป่าแห่งไหนข้าก็สยบมาหมดแล้วผีป่าที่ไหนจะกล้าหือกับข้าเองก็อย่ามั่นใจให้มันมากนักเลยถึงแม้ป่านี้มันจะอยู่ไม่ไกลจากบ้านเรานักแต่ชาวบ้านเขาก็เล่าว่าอาถรรพ์แรงมากเงินนะต่อให้เยอะกว่านี้มันก็เทียบไม่ได้เลยกับชีวิตของเองแม่ของพลานห้าวกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือด้วยความรักและเป็นห่วงลูกชายเพียงคนเดียวของตนข้าไม่เคยประมาทป่าแล้วข้าจะพิสูจน์ให้แม่ดูว่าความเชื่อกับความจริงน่ะมันเป็นยังไงธรณีสงฆ์เหรอป่านนี้พระที่สร้างก็เป็นผีเฝ้าลากไม้ไปหมดแล้วถ้าผีป่ามันเก่งจริงมันจะปล่อยให้วัดล้างทำไมล่ะแม่ถ้ามันขลังจริงมันต้องรักษาโบสถ์รักษาเจดีย์ไม่ให้พังพินาศสิแต่นี่เหลือแต่เศษอิฐเฮ้ยแม่ไปพักผ่อนเถอะแล้วข้าจะเอาเขี้ยวเสือไฟมาฝากแม่ให้ดูเป็นขวัญตาพลานห้าวสะบัดเสียงใส่คนเป็นแม่ตัดบทไล่ให้กลับไปนอนด้วยความรำคาญใจเขาไม่อยากฟังคำทัดทานหรือเรื่องเล่าอาถรรพ์ใดๆที่จะมาสั่นคลอนความมั่นใจและความขลังของวิชาอาคมที่แบกมาเต็มพิกัดสำหรับเขาเสียงนกแสกหรือลางบอกเหตุใดๆก็สู้เสียงกรีดร้องของสัตว์ป่าที่กำลังกลายเป็นเงินตาไม่ได้ความเงียบเชียบของป่าอาถรรพ์ในคืนถัดมาแตกต่างจากป่าทั่วไปที่พลานห้าวเคยสัมผัสลมป่าที่เคยพัดกันโชกกลับหยุดนิ่งสนิทมีเพียงกลิ่นสาบสางที่ลอยมาตามอากาศธาตุพลานห้าวกระชับปืนลูกซองในมือแน่นแสงจันทร์ส่องผ่านม่านหมอกจางๆเผยให้เห็นเสียนพระเก่าแก่ที่ถูกลากใส่พรรณนาการไว้เหมือนกับกรงขังที่นี่สินะเขตวัดล้างเก่าที่ธรณีสงฆ์
หาที่พักกินข้าวแถวๆนี้ก่อนดีกว่าพลานห้าวางปืนลงชั่วคราวแล้วเอื้อมมือไปเปิดเป้สะพายเพื่อหยิบห่อข้าวที่เตรียมไว้ออกมาประทังความหิวแต่ทว่าเขาก็ต้องสะทบออกมาเบาๆเพราะว่าดันลืมเอาข้าวกล่องนั้นมาด้วยพะป่าสิดันลนลานจนลืมห่อข้าวมาซะได้แล้วคืนนี้จะเอาอะไรยัดลงท้องวะสัตว์ป่าแถวนี้ก็เงียบกริบเหมือนป่าช้าจะกลับออกไปตอนนี้ก็คงไม่ทันการเอาเถอะหาที่ซุกหัวนอนให้พ้นคืนนี้ไปก่อนพรุ่งนี้ค่อยสอยนกแถวนี้มาปิ้งกินประทังหิวก่อนแล้วกันความมืดโรยตัวลงรวดเร็วพลานห้าวรีบมองหาชัยภูมิบนยอดไม้เพื่อสร้างห้างแต่ทันใดนั้นสายตาเขาก็สะดุดเข้ากับห้างเก่ากลางป่าลึกสภาพของมันกึ่งซากกึ่งดีคล้ายถูกทิ้งไว้ด้วยเหตุผลบางประการพลานห้าวปีนขึ้นไปเพื่อสำรวจว่าห้างเก่านั้นแข็งแรงพอหรือไม่โดยหารู้ไม่ว่าห้างที่เขาเหยียบอยู่นั้นอาจเคยเป็นที่จบชีวิตของพลานใจกล้าคนใดคนหนึ่งมาก่อนแล้วเอาละยังพอซุกหัวนอนได้อยู่พรุ่งนี้เช้าค่อยลงมือสร้างห้างใหม่อีกทีพลานห้าวพึมพำกับตัวเองพลางวางปืนลงบนแผ่นไม้เสียงดังเอียดอาร์ตประท้วงน้ำหนักตัวเขาพยายามปลอบใจตัวเองว่าโชคยังเข้าข้างที่หาที่พักงีบสายตาได้ทันก่อนความมืดมิดจะกลืนกินทุกสรรพสิ่งแต่ทว่ายิ่งดึกสงัดป่ารอบกายกลับยิ่งผิดแผกจู่ๆพลานห้าวก็ได้ยินเสียงสวดมนต์พึมพำดังแว่วมาจากทางที่ธรณีสงฆ์นั้นคิดว่าคนอย่างพลานห้าวจะกลัวแค่เสียงสวดมนต์เหรอพลานห้าวคว้าตะกรุดโทนออกมาพนมมือไล่คาถาหัวใจเสือโคร่งจนตัวสั่นเทิมความกลัวถูกแทนที่ด้วยความห้าวระหำทำให้เสียงสวดมนต์อันเย็นเยียบค่อยๆเงียบหายไปนี่สินะที่ชาวบ้านมันกลัวกันแต่สำหรับข้ามันกระจอกมากความเงียบสงัดเข้าปกคลุมป่าอีกครั้งทว่ามันเป็นความเงียบที่กดดันจนหูอื้อพลานห้าวกว่าสายตาผ่านลำกล้องปืนลูกซองคู่ใจทันใดนั้นดวงตาคู่หนึ่งสีเหลืองอำพันวาบวับสะท้อนแสงจันทร์อยู่หลังกอระกำห่างออกไปไม่กี่วาเฮ้ยนั่นเสือไฟนี่วะอะไรมันจะโชคดีปานนี้วะห่างก็ไม่ต้องเหนื่อยสร้างแถมเหยื่อตัวเคืองที่ตามหาก็ดันโผล่มาให้เห็นง่ายๆแบบนี้ภารกิจก็คอมพลีทสิวะ ดวงข้านี่มันข่มป่าจริงๆพลานห้าวพึมพำด้วยใจระทึกร่างของเสือไฟค่อยๆก้าวพ้นพุ่มไม้ออกมาอย่างเชื่องช้ามันสง่างามแต่น่าเกรงขามจนคนลุกสู้พลานห้าวไม่รอช้าเขากลั้นหายใจก่อนจะใช้นิ้วลากไปในไกปืนตามสัญชาตญาณของนักล่าที่ฝึกมาทั้งชีวิตเสียงปืนกำปนาตสะท้อนกล้องไปทั้งหุบเขานกป่าบินว่อนแตกตื่นกระสุนลูกโดดพุ่งทะลวงเข้ากลางล่างนั้นอย่างแม่นยำร่างของสัตว์หลายกระเด็นไปตามแรงปะทะพลานห้าวสยะยิ้มด้วยความสะใจรีบกระโดดลงจากห้างเพื่อไปเชยชมผลงานและเตรียมถลกหนังเสือไฟราคาแพงนั้นนั่นปะไรล่ะโดนเข้าเต็มๆแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบไหนล่ะอาถรรพ์ไหนล่ะความขลังสุดท้ายก็แพ้ลูกตะกัวข้านี่แหละ ทว่าเมื่อเขาโผล่เข้าไปถึงร่างที่นอนแน่นิ่งกลิ่นสาบเสือที่ควรจะได้กลิ่นกลับกลายเป็นกลิ่นอายที่คุ้นเคยจนใจหายวาบทันทีที่หมู่เมฆเคลื่อนคล้อยเปิดทางให้แสงจันทร์สาดกระทบใบหน้านั้นพลานห้าวก็ถึงกับเขาสุดปืนคู่ใจหลุดมือกระแทกพื้นสติสัมปชัญญะแทบขาดสะบั้นแม่มาอยู่นี่ได้ยังไงข้ายิงเสือแล้วทำไมกลายเป็นแม่พลานห้าวปล่อยให้น้ำตาไหลนองหน้าอย่างหมดรูปพลานใจกล้าแสงจันทร์สลัวฉายให้เห็นห่อข้าวในอุ้งมือของแม่ที่ไร้วิญญาณ
สิ่งที่เขามองเห็นเป็นเสือไฟในตอนแรกกลับกลายเป็นเพียงหญิงชราผู้อารีที่ฝ่าความมืดมาเพียงเพื่อที่จะดูแลเขาความหิวที่เคยบ่นบัดนี้ถูกแทนที่ด้วยความจุกอกจนพูดไม่ออกโถแม่ ไม่น่าเลย ภาพความทรงจำเก่าๆที่แม่เคยเลี้ยงดูทนุถนอมลอยเข้ามาในมโนจิตของเขาคำเตือนของแม่ก่อนที่เขาจะเข้าป่าธรณีสงฆ์แห่งนี้ยังคงดังก้องอยู่ในหัวถ้าเขาเชื่อแม่ในวันนั้นก็คงไม่ต้องมาลงเอยแบบนี้ในขณะที่พลานห้าวสะอื้นให้จนตัวโยนหัวใจของเขาเหมือนถูกบดขยี้ด้วยกงล้อแห่งกรรมเสียงสวดมนต์พึมพำที่เคยดังแว่วมาจากที่ธรณีสงฆ์นั้นกลับดังกังวานขึ้นอีกครั้งทว่าครั้งนี้กลับไม่ใช่เสียงเย็นเยียบชวนขนหัวลุกแต่เป็นบทสวดอัญเชิญธรรมที่เปลี่ยนไปด้วยความสงบและเมตตาเป็นอย่างไรบ้างล่ะโยมความรู้สึกของการที่ต้องเสียของรักไปชีวิตที่โยมพลากมาจากป่ามากมายต่างก็รู้สึกเจ็บช้ำไม่ต่างจากที่โยมเป็นอยู่ตอนนี้หรอกทันใดนั้นแสงสว่างนวลตาค่อยๆวาบขึ้นจากเศียรพระเก่าแก่ที่ถูกลากไม้พันธนาการเอาไว้พลานห้าวเงยหน้าที่นองน้ำตาขึ้นมองด้วยความอัศจรรย์ใจภาพร่างของแม่ที่จมกองเลือดค่อยๆเลือนลางลงกลายเป็นกลุ่มควันสีขาวสะอาดก่อนที่จะจางหายไปในอากาศธาตุพลานห้าวตกใจสุดขีดเขาก้มลงมองมือตัวเองที่บัดนี้ไร้คราบเลือดไร้ซึ่งซากศพของแม่เหลือเพียงความว่างเปล่าและความอาลัยอาวรณ์ที่เกาะกินไปถึงขั้วหัวใจสรรพสัตว์ย่อมรักตัวกลัวตายเหมือนกันหมดความหิวกระหายในกิเลสของโยมพลากชีวิตผู้อื่นมาเท่าไหร่แล้วบัดนี้จิตของเจ้าเห็นแจ้งในทุกข์แล้วใช่ไหมเสียงจากพระรูปนั้นดังก้องกังวานแล้วกับอำนาจแห่งพระธรรมได้สยบทุกสรรพเสียงพลานห้าวที่ไม่เคยเชื่อใครนอกจากกิเลสในใจตนบัดนี้กลับนั่งคุกเข่าพนมมือแน่นนิ่งฟังกระแสเสียงนั้นด้วยจิตที่กระจ่างแจ้งและเข้าใจถึงบาปบุญคุณโทษอย่างที่ไม่เคยได้เข้าใจมาก่อนผมเห็นแล้วขอรับผมแจ้งแก่ใจแล้วสาธุดีแล้วโยมจงใช้ลมหายใจที่เหลืออยู่สร้างกุศลและเผยแพร่ธรรมะที่โยมเข้าใจนี้ต่อไปเถิดสิ้นกระแสความนั้นแสงสว่างจ้าก็วาบจนพลานห้าวต้องหลับตาลงพลันทุกอย่างมาลายหายไปในความมืดสนิทลุ่งสางแสงอาทิตย์อ่อนๆสาดส่องพาดผ่านต้นไม้กระทบใบหน้าพลานห้าวสะดุ้งตื่นขึ้นบนห้างเก่าหลังเดิมเขารีบก้มมองมือตัวเองและสำรวจร่างกายไม่มีเลือดไม่มีแผลและปืนลูกซองคู่ใจก็ยังคงวางอยู่ที่เดิมแต่ที่ต่างไปคือใจของเขาความลำพองและความกระหายเลือดที่เคยมีบัดนี้กลับถูกแทนที่ด้วยความสงบนิ่งอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนพลานห้าวแบกเป้และสัมภาระลงจากห้างแต่เขาไม่ได้มองหาสัตว์ป่าเพื่อล่าอีกต่อไปเขาเดินออกจากเขตธรณีสงฆ์ด้วยความเคารพมุ่งตรงไปยังบ้านของเขาที่อยู่ท้ายหมู่บ้านในทันทีเมื่อไปถึงกระท่อมเขาโผกอดแม่แล้วก็เล่าเรื่องนิมิตอาถรรพ์ที่ได้พบเจอมาทั้งหมดด้วยเสียงอันสั่นเครือแม่ของพลานห้าวค่อยๆประคองกอดลูกชายไว้ด้วยอ้อมแขนอันสั่นเทาก่อนที่จะเอ่ยออกมาด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความโล่งใจสาธุแม่ดีใจนะที่ลูกของแม่คิดได้ชีวิตนี้แม่ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว1 ปีต่อมาวัดล้างที่เคยเงียบเหงาและเต็มไปด้วยเศษอิฐพังทลายบัดนี้กลับสะอาดตาและร่มรื่นด้วยแหล่งศรัทธาด้วยน้ำพักน้ำแรงของพระอุดมหรือพลานห้าวในอดีต
ได้อุทิศตนบูรณะวัดล้างแห่งนี้ให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งข้างๆอุโบสถที่สร้างขึ้นใหม่มีกระท่อมวิเวกหลังเล็กที่เป็นที่พำนักของแม่ชีผู้ชราภาพท่านคอยอุปถากดูแลพระลูกชายและปฏิบัติธรรมเคียงคู่กันไปจากป่าที่ใครต่อใครขยาดว่าเป็นเขตสั่งตายบัดนี้กลายเป็นเขตอภัยทานที่สงบสุขสัตว์ป่านานาชนิดกลับมาอาศัยอยู่อย่างปลอดภัยเพราะธรณีสงฆ์แห่งนี้ไม่ได้สั่งให้ใครตายแต่สั่งให้กิเลสในใจคนตายไปเพื่อให้ธรรมะได้อย่างลากลึกสืบไปชั่วนิรันดร์